สบายดีพี่น้องสบายดีวันพายุเข่าพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าพายุยังดอกลืมเบิงพายุยังกระสางเถาะเข่ากระสิแล้วบ่เลยเรือแต่คนเรือแต่กู้มาตอกมาตกห้ามฝอนเข่าก็จะแฮปปี้เท่าไหร่หรอกเด้อพี่ตัดภาพมาพี่ดีกว่าต้นบางงี้ของพ่อแม่ต้นนั้นนะที่เป็นน้ำนะเอาแน่สิขึ้นทางนั้นปะนี่เห็นอยู่แม่เอาเขียดทรายพี่น้องเอ้ยทำไมกำลังกลัวเขียดทรายมึงดูฝนตกก็มากลัวเขียดทรายเสยเออเออขึ้นบ่ได้มึงหนึ่งกว่าพี่น้องจากเสียงยังเสียงยามันแห้งโพดบ่แม่ใช่คือบุญถูกงานกลัวเขียดทรายครั้งแรกเลยนี่มาเที่ยวน้องหน่อยเนาะเนี่ยนะน้ำโอ้ยเข็มมะนาว ปลาโตกระโดงแห้งแท้นะเห็นไหมนะคือมาอยู่ในขีดดินทรายอ้าวมันก็อยู่ไปเบิดนี่แล้วเขาเนื่องก็ได้ละเนี่ยมันลมมันหนาวเขาเห็นแล้วได้ก็ได้เลยมันแห้งแล้วนี่มาหาตัวนี้เบิ่งโอ้ยเจ้าก็นั่งพี่กว่าพี่ควายขึ้นมาทั้งเทิงพี่แม่โอ้ยพวกควายลงต้องปุ่นเลยเด้อเอาควายไว้แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเองดอกรู้สึกโพดโพลายมันก็สีลายเนาะบ่อนมันลายนะบอลมันเป็นแต่ละว่างเก็บใจว่างลายมันก็ลายหาดทรายได้ใส่อีกจะเห็นนะแม่มันต่างบ่มีจบข่าวพี่น้องเว้ยคือมีหัวข้อข่าวดังนี้ตั้งบ่มีไว้ไปบอกกระจายจังเห็นตัวหนึ่งไว้แบบนี้เมื่อไรแล้วก็มันก็ขึ้นมาเองดอกกี่ดินทรายเขาในกองแล้วจังหวะเต็มอยู่มาจังแม่
บ่เห็นพี่น้อง ซับไปซับไปโอ้ยแค่กระใหญ่ ใช่ไหม นี่ถ้าจะดูอยู่เสียงเบาดินทรายจ้ะถ้ามีคนบนโต๊ะนี่ มันก็เห็นแหล้วเนาะ บอกจะลงตั้งขาป่วยบอกเราไปป่วยมันไม่หาอัดป่วย เขียดซ้ายพี่น้อง ผู้ล่างก้นก็จะสีหลอกนางมันได้พี่น้องเลย ตัวน้อยๆก็หลอกนางว่า หลอกนางแล้วก็โมะถ้ามันบ่หลอกมันเสียนี่ติดว่าหลอกในใดซ้ายแต่มีไม้นำเศษไม้นำอันนั้นนะ ใช่อันนี้แล้วหนังเก่ง มันหมักอยู่แบบซ้ายล้วนนะนะ หนังเก่งเอามาอันนี้แหละอ่ะเก่งโง่ละเพราะว่าใหม่ อยู่แบบนี้นะลายเกินแม่เอ้ยเขียดแจก นั่นแหละมันจะส่งอยู่นั่นแหละที่นี่ แล้วก็มาควายเอา อืม แตกแฟนแล่นตี มึงมันหักสีฟ้าเถอะ นี่นะนี่มึงดูผู้แม่เต็ดลงผม มาแล้วจังหวะมาแล้วมันกระสุนอยู่น้ำอันนี้อันนี้ น้ำสร้างพี่น้องเอ้ย นี่นะมาจ้าอันนี้ก็ห้องบอกเพื่อนทีนี่อืม คือมาใส่โพดแท้ใส่โพดโพอืม ว่านี่แห้งใจคนนี้ยันพ้นถึกบ่จักนี่ น้ำดื่มบริสุทธิ์ จากบ่อธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบ่มีสารเจือปนเนาะไปแล้วบรรยากาศบ่อฝนบ่ตกนี่ก็สิแฮปปี้อยู่ก็สิโอเคอยู่นะ ผู้กับผู้ชาย มันยังสุ่มโพดบ่จังแม่นยังเปียกโพดเอ้ายังเปียกโพดประเทศเสย เซย มีเสย มันหากันมันสื่อที่อันดินทรายเนาะ อืม ดินทรายนี่ก็ห่าง อืมหมดสม มันสิเลิกอยู่บ่เขาสอดไปเบิดแล้วนี่นะปลาหลายๆซะแหละโอ้ว่างเตียนจูบน้ำขึ้นใส่หน้าเจดำนะพี่น้อง ปัจจุบันนี่ร้ายกว่าเก่าน้ำนะมันไหลมา แม่มากอกนี่มันไม่ได้ตายได้แม่เอ้ยขนาดนะเด้
วะ อืม เบิ่งดูนี่มาสั่ง ปลาตัวน้ำใสลีหรอพี่น้อง เป็นตาอาบแท้น้ำใสโพดโพไม่ต้องโฟกัสที่เขียดนะพี่น้องเอ้ยโฟกัสที่ธรรมชาติโฟกัสที่ฝนตกพายุข่าวเดือน12ขึ้นจะข่ำเกาะจะข่ำวันนี้นะ มาเที่ยวบนคนนี่แหละพี่น้องเลย อืม มาเที่ยวบนคนห้ามเขานี่แหละ หน้าเจดามจ้างเกี่ยวข่าวเมื่อวานเนี่ย มาเที่ยวบนคนห้ามเขา หาดทรายในตำนานพี่น้องเอ้ยมาหอดหาดทรายเก่าวันที่เราเคยควายเขียดทรายกับเท่าแม่เนาะให้พี่น้องได้เบิ่งไว้พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้ำยังมีเนาะต่อไปพี่น้องก็สิบ่เห็นน้ำต่อไปนี่ บ่ผูกค่ะ เอา ค่ะแข็งแข็ง แปลว โมเมนต์ทรายมัน จิว ฟังก็เบิดแล้ว บวก ดินทรายนะ จบ พวกแกงกระเดียกกระเดาะ น้ำแกงเกินพี่แม่ยี่ลุมพี่ขึ้นมาจากห่วยแล้วพี่น้อง มันบอกมีหาดขออภัยหลายคลิปนี้นะเนาะน้ำยังบกให้พี่น้องถ่าเบิ่งใหม่บัดรอบหนาพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งรอบหนาเด้อจ้าเสียพี่น้องเบิ่งอันเข่านั่นจ้าที่จ้าเกี่ยวข่าวเมื่อนั้นนะจ้าพุ่นสุดเล่งนะจ้าฮอดป่าพุ่นตั้งแต่พุ่นขึ้นมาพี่ซอดป่ากึกจ้าสิภาคล้างกันเป็นตะหึน พี่น้องเอ๋ยตายเขาตาย จนเบิดเพราะว่ามันตกห้ามผ่อนเขา โอ้ยโดนตะกอนเกี่ยวกันเลยถ้าเป็นกรรมก็บ่เอา ผู้ได้มาสร้างเหตุแท้ผู้เฒ่านะฮะเขี่ยมุมนั่นนะ มึงดูพี่น้องกับโพดปีที่แล้วนี่เอาปลาน้ำขอนกับอันแม่น้องเทนกับพ่อน้องเทนแล้วก็น้องเทนให้นี่นะได้บักหลายหนึ่ง นี่เขาเอาเบิดพี่น้องเลย ปีนี้ผู้เจ้ามันมาเอายามกลางคืน จอบลอยออกบริกินยังซ้ำผู้เจ้าหน้านะเนาะอำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจพี่น้องหลายๆที่ติดตามขอบใจทุกๆคนที่ซอยเบิ่งคลิปของเฮาให้จบคลิปทุกๆคลิปเนาะสิได้ขึ้นเมื่อแล้วแบบนี้ฝนก็มาตกหักปวดจะไปกว่าเขียดทรายสภาพเขาเผื่อจักมือได้สีแดดจักมือได้สีได้กู้โอ้ยสีแล้วก็บ่ได้แล้วจักเถื่อพี่น้องเอ้ยว่าสีแล้วมือนี่ว่าสิกู้เต็มที่ว่ะเบิร์ดว่ะเรียบร้อยเหลือแต่ในพายหันนั่นยังขี้เคียวน่ะนะเหลือแต่ในพายหันแถวนี้ก็สีแล้วเบิร์ดนะกู้เบิร์ดว่ะสุดท้ายสุดมันเห็ดเสร็จกันขากไปแล้วอย่าได้มีแห้งสุขุสุขคนพี่น้องก็อย่าเจ็บอย่าไข่มีเงินใส่กันหลายๆร่ำรวยสิจ๊ะ